นับว่าเป็นสัปดาห์ที่มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวทั้งการเดบิวต์ที่หลายคนรอคอยกับ NMIX ที่มาพร้อมกับแนวเพลง Mix Pop สุดประหลาดที่หลายคนอาจจะเข้าไม่ถึงและการเปิดตัว 6 ผู้เข้าแข่งขันรายการ Queendom ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นโปรเจกต์รายการ Mnet ที่หลายคนรอคอยมากที่สุดรายการหนึ่งในปีนี้และหลังจากที่เปิดเผยรายชื่อออกมาก็มีกระแสต่างๆตามออกมาอย่างมากมายโดยเฉพาะกระแสในด้านลบที่มีการกล่าวว่าวงบางวงไม่เหมาะสมที่จะเข้าร่วมรายการนี้แต่สำหรับตัวผมเองก็เรียกได้ว่านี่อาจจะเป็นไลน์อัพที่สมเหตุสมผลที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ไลน์อัพหนึ่งเลยทีเดียวทำไมผมจึงคิดแบบนั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเรื่องนี้กันครับก่อนที่จะไปชมเรื่องราวในตอนนี้รบกวนกดปุ่ม Subscribe เพื่อให้กำลังใจและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆกันเยอะๆนะครับก่อนที่จะเข้าไปพูดถึง6ศิลปินที่ว่าก็มีสิ่งหนึ่งที่ต้องพูดถึงกันก่อนนั่นก็คือข่าวลือที่มีมาตลอดว่าอิจีจะเป็นหนึ่งในศิลปินที่เข้าร่วมรายการนี้มันเป็นข่าวลือที่หนักชนิดที่ว่าทุกสำนักคาดเดากันแบบนั้นเลยทีเดียวซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะอิเป็นวงหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากๆในด้านของการแสดงบนเวทีและเห็นได้ชัดสุดๆจากสเตจงานปลายปีที่ผ่านมาและแม้บางคนจะมีความเห็นอยู่บ้างว่าอิจีดังเกินไปที่จะมารายการนี้แต่ความจริงแล้วคอนเซ็ปต์ของ Queendom คือการรวมศิลปินระดับท็อปของวงการตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมาประชันแข่งขันกันซึ่งอิจีที่นับว่าเป็นเบอร์ต้นของ Gen 4 ก็อยู่ในข่ายนี้อย่างแน่นอนแม้ว่าสุดท้ายการที่พวกเธอไม่เข้าร่วมมันจะน่าเสียดายไปนิดหน่อยแต่อย่างน้อยผมที่เดิมทีมีแผนจะทำวิดีโอคาดการณ์ก็เบาใจได้ระดับหนึ่งเพราะไม่ต้องมาหน้าแตกเหมือนผลงานที่ผ่านๆมาเอาล่ะเรามาดูศิลปินทีละวงและทีละคนเลยดีกว่าแม้ว่าผลงานของฮยโอลินในช่วงหลังๆอาจจะไม่เป็นที่พูดถึงมากเท่าสมัยก่อนแต่ถ้าพูดถึงศิลปินโซโล่หญิงในวงการ K-POP แล้วก็ฮยโอลินก็ยังเป็นชื่อหนึ่งที่หลายคนน่าจะพูดถึงขึ้นมาอย่างแน่นอนเพราะเธอคือโซโล่ไอดอลจากยุคสมัย Gen 2 ที่มีผลงานระดับตำนานอย่างมากมายอดีตสมาชิกของ Sista วงที่ได้ชื่อว่าเป็นราชินีเพลงซัมเมอร์และหนึ่งในวงที่ดังที่สุดในยุคนั้นรวมถึงยังเป็นสมาชิกซับยูนิตระดับตำนาน Sista 19เจ้าของเพลงที่ดังทั่วบ้านทั่วเมืองไปจนถึงระดับเอเชียอย่างมาบอยซึ่งสำหรับรายการ Queendom ที่ต้องใช้เพลงของตัวเองมาแสดงในรายการแล้วฮยโอลินถือว่าได้เปรียบที่สุดในบรรดาผู้เข้าแข่งขันทุกคนเพราะเธอสามารถหยิบเพลงฮิตของเธอมาใช้ในทุกที่ทุกเวลาและทุกโอกาสเลยทีเดียวสำหรับจุดอ่อนของเธอในรายการนี้ก็คงจะเป็นการที่เธอต้องมาเข้าแข่งขันในรายการนี้คนเดียวซึ่งก็เป็นกรณีคล้ายๆกับพาร์คบอมในซีซั่น1ที่มีปัญหาในรายการอยู่บ้างจนบางมิชชั่นไม่สามารถเข้าร่วมได้เลยทีเดียวแต่สำหรับฮยโอลินแล้วแม้ว่าเธอจะเสียเปรียบด้านกำลังคนอยู่บ้างแต่เธอก็มีชื่อเสียงในด้านการเป็น all rounder ที่สามารถแสดงได้ในทุกโพสิชันทั้งร้องแรปและเต้นจึงทำให้การที่เธอมาแข่งขันตัวคนเดียวคราวนี้อาจจะพลิกกลับมาเป็นข้อได้เปรียบในรายการหลายต่อหลายครั้งเลยก็ได้อีกวงหนึ่งที่เดบิวต์มาตั้งแต่ปี 2011 นั่นก็คือสาวๆ Brave Girls ที่ตลอดระยะเวลาของวงมีการเปลี่ยนแปลงไลน์อัพสมาชิกอย่างมากมายกว่า 10 ปีเต็มที่ใช้เวลาในฐานะวงนูกู Brave Girls ก็เรียกได้ว่าเกิดใหม่เมื่อหนึ่งในเพลงเก่าของวงอย่าง Rollin กลายมาเป็นไวรัลทั่วประเทศเกาหลีและสร้างชื่อเสียงให้พวกเธอแบบชั่วข้ามคืนซึ่งผลงานหลังจากนั้นก็ยังได้กระแสที่ดีอย่างต่อเนื่องมีเพลงคุ้นหูที่นำมาใช้แสดงในรายการได้อย่างมากมายและทำให้พวกเธอเป็นอีกวงระดับท็อปที่เหมาะสมกับการแข่งขันในรายการนี้ซึ่งแม้ว่าพวกเธอจะเป็นนูกูอยู่นานแต่มันไม่ได้หมายความว่าพวกเธอไม่มีความสามารถแต่อย่างใดมินยองอาจจะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในโวคอลที่ดีที่สุดในปีนี้รวมถึงอึนจีผู้เข้าแข่งขันคนเดียวในปีนี้ที่เคยปรากฏตัวในซีซั่นแรกมาแล้วซึ่งตอนนั้นเธอก็ได้มาเป็นตัวแทนของพาร์คบอมแข่งขันในรอบยูนิตเต้นและได้รับคะแนนโหวตน้อยที่สุดไม่ใช่เพราะว่าฝีมือแต่เพราะในตอนนั้นไม่มีใครรู้จักเธอต่างหากการปรากฏตัวใน Queendom ปีนี้มันจึงไม่ใช่แค่การเข้าร่วมธรรมดาแต่เป็นการแก้แค้นเรื่องราวในอดีตด้วยนั่นเองVIVIZ หรือ BBG วงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ที่เพิ่งเดบิวต์สดๆร้อนๆและทำสถิติเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ชนะถ้วยรางวัลรายการเพลงเร็วที่สุดในระยะเวลา7วันเท่ากับ IVE ที่อาจจะอยู่ในสถานะที่แปลกประหลาดที่สุดในบรรดาผู้เข้าแข่งขันด้วยกันเพราะถึงแม้ว่าพวกเธอจะเป็นวงน้องใหม่ที่เพิ่งเดบิวต์ไม่ถึงเดือนดีแต่สมาชิกของวง3คนก็อยู่ในวงการมานานถึง7ปีแล้วนั่นเองโดย3คนนี้คืออดีตสมาชิกของวงยอจาชิงกูหรือ G-Friend ที่มีผลงานคุณภาพและมีชื่อเสียงประดับวงการไว้อย่างมากมายแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมี2เรื่องใหญ่ๆที่หลายคนพากันกังวล
เรื่องแรกก็คือเพลงที่แม้บ๊อบจะได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีแต่หลายคนก็ยังกังวลว่าเพลงมันอาจจะไม่พอในการใช้แสดงในรายการซึ่งในความจริงแล้วพวกเธอมีสิทธิ์ที่จะใช้เพลงของยอจาชิงกูได้อย่างไม่มีปัญหาใดๆสิ่งที่ต้องทำก็เพียงแค่จ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้กับตัวแทนจำหน่ายเพลงโดยที่ไม่ต้องดีลกับค่ายเดิมเสียด้วยซ้ำซึ่งไม่ว่าฝั่งไหนจะเป็นคนจ่ายก็ตามเมื่อดูจาก MV เดบิวต์ของพวกเธอแล้วก็พอบอกได้ว่าค่ายของพวกเธอมีเงินทุนพอที่จะจ่ายในตรงนี้อย่างแน่นอนเรื่องที่ 2 ก็คือจำนวนสมาชิกในกรณีที่ต้องมาแสดงเพลงเก่าๆจริงๆการที่จำนวนสมาชิกหายไปครึ่งหนึ่งก็คงจะทำให้พวกเธอลำบากอยู่ไม่น้อยแต่ความจริง3สมาชิกของ BBG ก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเธอมีสกิลพอที่จะฟิลในตำแหน่งทุกตำแหน่งของวงและก็ไม่แน่เราอาจจะได้เห็นแขกรับเชิญสุดพิเศษที่หลายคนคาดหวังไว้กลับมาก็เป็นได้เรียกได้ว่าเป็นการประกาศที่เซอร์ไพรส์ที่สุดในทั้ง6ชื่อนี้เลยทีเดียวเพราะอย่างที่ทราบกันว่าทาง Starship และ Mnet ดูเหมือนจะมีปัญหาส่วนตัวกันยาวเป็นปีซึ่งนั่นก็ทำให้ไม่มีศิลปินของ Starship คนไหนมาขึ้นรายการเพลงของ Mnet เลยแม้แต่คนเดียวในช่วงปีที่ผ่านมาแต่แล้วในช่วงต้นปี 2022 นี้ซับยูนิตอูจูซอนยอช็อกโกมีก็ได้ปรากฏตัวในรายการ M Countdown แสดงเพลง Super Yoppersที่เหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าพวกเขาได้คืนดีกันแล้วและมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆเมื่อไลน์อัพของ Queendom มีวงอูจูซอนยออยู่ด้วยซึ่งแม้ว่าอูจูซอนยออาจจะไม่ใช่วงที่ดังที่สุดในยุคสมัยของพวกเธอแต่ก็พูดได้ว่าสมาชิกเกือบทุกคนมีสายงานที่หลากหลายทั้งงานเพลงงาน MC จนไปถึงงานแสดงที่สร้างกระแสให้กับพวกเธอได้ตลอดเวลานอกจากนี้อูจูซอนยอยังเป็นวงที่สามารถไปได้ทุกคอนเซปต์อย่างที่เห็นกันชัดๆในโชโกมีและ The Blackแถมสกิลของสมาชิกในวงก็ไม่ธรรมดาทั้ง EXY ที่มีสกิลแรปเฉพาะตัวสูงและยอนจองที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นโวคอลที่ดีที่สุดในเจน 3 คนหนึ่งวงยังมีผลงานเพลงดังๆมากมายโดยเฉพาะเพลงที่มีความหมายดีๆจนแมสในคนเกาหลีมากถึงขั้นขึ้นไปติดอันดับ1ชาร์ตในช่วงปีใหม่เป็นเวลา3 ปีซ้อนอย่าง As You Wish แต่อย่างไรก็ตามข้อเสียเปรียบของอูจูซอนยอที่เกิดขึ้นในตอนนี้ก็คงจะเป็นการที่เมมเบอร์ไม่สามารถมาทำกิจกรรมได้ทุกคนจากเมมเบอร์ทั้งหมด13คนสมาชิกชาวจีน3คนของวงถูกส่งไปทำงานที่จีนและไม่มีท่าทีว่าจะกลับมาโบนาที่เรียกได้ว่าเป็นเซนเตอร์ของวงตอนนี้กำลังโฟกัสกับงานละครเรื่องที่ดีที่สุดในซีซั่นนี้อย่าง25-21อึนซอที่เป็นสายคาริสมาก็มาติดเชื้อโควิดจนทำให้เธอต้องพักรักษาตัวและสุดท้ายดาวอนที่เป็นโวคอลหลักของวงก็เกิดอาการโรควิตกกังวลจนต้องพักรักษาตัวไปทั้งหมดนี้จึงทำให้อูจูซอนยออาจจะต้องเข้าร่วมรายการด้วยสมาชิกเพียงแค่7คนเท่านั้นซึ่งก็เรียกได้ว่าสมาชิกหายไปเกือบครึ่งเลยทีเดียวแต่อย่างน้อยผมก็คาดคิดว่าอึนซอน่าจะหายกลับมาได้ทันและอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรดีๆเกิดขึ้นในช่วงท้ายของการแข่งขันบ้างก็เป็นได้ถ้าไม่นับ Brave Girls อิดาเลซอนยออาจจะเป็นวงที่พบกับวิบากกรรมมากที่สุดที่มาเข้าร่วมแข่งขันรายการในปีนี้และขณะที่ Brave Girls อยู่ในจุดที่ทุกคนสบายใจได้แล้วการต่อสู้ของ12สมาชิกจากลูน่ายังคงดำเนินต่อไปด้วยสถานะการเงินของค่ายที่ยังไม่ค่อยมั่นคงทำให้กิจกรรมและผลงานเพลงของพวกเธอต้องขาดตอนไปหลายต่อหลายครั้งและสร้างความกังวลว่าพวกเธอจะสามารถแข่งขันในรายการที่ทางค่ายต้นสังกัดต้องออกทุนทำสเตจสุดอลังการอย่าง Queendom ซีซั่นนี้ได้หรือไม่แต่ในช่วงหลังมานี้สัญญาณหลายอย่างก็เริ่มเป็นไปในทางบวกมากขึ้นทั้งการที่สมาชิกเริ่มมีห้องพักส่วนตัวค่ายมีเงินพอที่จะสามารถจัดคอนเสิร์ตครั้งใหม่ได้และการตัดสินใจเข้าร่วมรายการในปีนี้ก็ทำให้ผมคาดหวังว่าการแสดงของพวกเธอจะไม่ทำให้ผมผิดหวังอย่างแน่นอนเพราะลูน่าจะเป็นวงที่มีความสามารถมากที่สุดที่คนเกาหลีหลายคนอาจจะยังไม่รับรู้และรายการนี้มันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้พวกเธอเป็นที่รู้จักมากขึ้นไปอีกระดับด้วยนั่นเองเรียกได้ว่าเป็นวงน้องใหม่มาแรงที่สุดและมีกระแสในเชิงลบมากที่สุดหลังจากที่ประกาศออกมาโดยเป็นกรณีสุดประหลาดที่ทั้งแอนติของวงและบรรดาแฟนคลับอย่างเคปเลียนโดยเฉพาะฝั่งอินเตอร์พร้อมใจกันไม่อยากให้เคปเลอร์เข้าร่วมรายการในปีนี้โดยสิ่งที่แอนติหลายคนคอรหาเคปเลอร์ก็คือการที่วงนี้เป็นวงที่เกิดจากช่องของ Mnet เองและใช้เส้นสายของ Mnet เข้ามาแย่งพื้นที่ของวงอื่นๆซึ่งในความจริงถ้าเอาอคติออกไปเคปเลอร์เป็นวงที่มีพร้อมทุกอย่างที่จะสามารถเข้าร่วมรายการนี้ได้ทั้งเพลงฮิตที่ติดชาร์ตท็อป100เมลอนยอดอัลบั้มที่ขายไปเกินกว่า 300,000 ชุดและถ้วยรางวัลรายการเพลงอีก3ถ้วยซึ่งมีไม่กี่วงที่จะมีสถิติแบบนี้แถมนี่ยังเป็นแค่ผลงานเดบิวต์เสียด้วยซ้ำและมันก็จริงที่วงเพิ่งเดบิวต์เลยมีผลงานเพลงเพียงแค่ไม่กี่เพลงแต่ถ้าดูมิชชั่นการแข่งขันรายการจากซีซั่นก่อนๆก็จะพบว่าเพลงของวงที่ต้องใช้ในการแข่งขันจริงๆมีทั้งสิ้นแค่3เพลงเท่านั้นซึ่งมินิอัลบั้ม First Impact ก็มีเพลงเพียงพอในจุดนี้
แถมวงยังสามารถนำเพลงจากรายการ Girls Planet 999 มาใช้แข่งขันได้อีกด้วย ส่วนสิ่งที่บรรดาเคปเลียนโดยเฉพาะฝั่งอินเตอร์กังวลนั่นคือการที่วงมีระยะเวลาแค่ 2 ปีครึ่งเท่านั้นไม่ควรเสียเวลาในจุดนี้และมุ่งมั่นทำเพลงคัมแบ็กครั้งต่อไปจะดีกว่าอาจจะเป็นเพราะพวกเขาไม่รู้ว่าโดยปกติแล้วการคัมแบ็กแต่ละทีถ้าไม่ใช่อัลบั้มรีแพ็กเกจก็จะใช้เวลาอย่างต่ำ 5-6 เดือนกว่าจะได้คัมแบ็กซึ่งรายการ Queendom จะใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณแค่ 3 เดือนเท่านั้นนั่นก็หมายความว่าแทนที่เราจะรอการอัปเดตจากเมมเบอร์แบบประปรายอยู่เรื่อยๆเราจะได้เห็นสเตจที่น่าสนใจจากพวกเธอในทุกอาทิตย์ได้รู้จักพวกเธอมากขึ้นและยังได้ฟังผลงานใหม่ของพวกเธอในท้ายรายการอีกด้วยแถมนี่ยังไม่นับว่ามันอาจจะเป็นโอกาสสร้างกระแสในประเทศเกาหลีให้มากขึ้นอีกด้วยนะในบรรดาศิลปินทั้ง 6 คนนี้เคปเลอร์อาจจะเรียกได้ว่าเป็นวงที่ไม่มีอะไรจะเสียมากที่สุดแล้วก็เป็นได้จบไปแล้วกับการพรีวิว 6 ศิลปินที่จะเข้าร่วมแข่งขันรายการ Queendom ในปีนี้แล้วทุกคนล่ะเชียร์ใครกันบ้างหรือจะเชียร์ MC ของรายการก็สามารถมาคอมเมนต์กันเยอะๆได้นะครับตอนนี้ก็ขออย่างเดียวขออย่าให้โควิดระบาดในช่วงการถ่ายทำจนผู้เข้าแข่งขันและทีมงานต้องเดือดร้อนกันไปหมดทีนะครับ